ฮัลโหลแม่กีวีมาแล้วจ้าหิวเมื่อไรให้ตามแม่อร่อยก็บอกไม่อร่อยก็กินต่อความรักก็เหมือนมันฝรั่งแผ่นหยักสองรสในซองเดียวบางครั้งก็อบอุ่นหอมกรุ่นเหมือนกุ้งเผามันเยิ้มๆบางทีก็จี๊ดจ๊าดแซ่บซีดเหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดที่ทำให้หัวใจเต้นแรงที่สำคัญทั้งเผ็ดทั้งหอมแต่ขาดกันไม่ได้มันความรักที่ต้องมีความเร่าร้อนและความสดชื่นวันนี้แม่กีวีขอลองเลร็อก 2 in 1ซองนี้ที่ว่าเด็ดจะเด็ดแค่ไหนไปลองกันเลยดูนี่สิคะทุกคนเพนหยักใหญ่เต็มคำกลิ่นกุ้งเผาลอยมาเลยหอมมันเผาๆผสมกลิ่นน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆแค่ดมก็รู้แล้วว่าไม่ธรรมดานี่มันกุ้งเผาของจริงหอมกลิ่นมันกุ้งติดขอบกระทะตามด้วยความเปรี้ยวแซ่บของน้ำจิ้มซีฟู้ดที่ทำให้ตาสว่างก็คืออร่อยเลยและที่สำคัญต้องกินด้วยกันนะเพราะขาดรสใดรสหนึ่งไปความรักก็จะไม่สมบูรณ์แบบแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย